วัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เจอกับอิ่มอีกแล้วเช่นเคยนะคะจาก City Six Property ค่ะแน่นอนละค่ะว่าเจอกันครั้งนี้นะคะอิ่มจะพามาชมบ้านขายค่ะซึ่งบ้านหลังนี้นะคะอยู่ในหมู่บ้านรุ่งอรุณ3ค่ะตำบลหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะหมู่บ้านที่รุ่งอรุณ3นี่นะคะใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลายแห่งมากมายเลยค่ะจะอยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟหางดงด้วยนะคะเดินทางเข้าเมืองเพียงแค่15นาทีเท่านั้นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวอิ่มจะพาไปชมตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้จะมีความพิเศษยังไงตามอิ่มมาเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้อิ่มก็ยืนอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านแล้วนะคะตรงนี้ค่ะจะเป็นถนนทางหน้าบ้านนะคะเป็นของทางหมู่บ้านนะคะความกว้างของถนนค่ะจะอยู่ที่6 เมตร 60เลยนะคะรถยนต์สามารถเดินทางสวนกันไปมาได้อย่างสบายๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะตรงนี้นะคะจะเป็นประตูรั้วควบคุมด้วยระบบรีโมทนะคะซึ่งจะเป็นประตูอัลลอยนะคะเขาก็จะมีความละเอียดค่ะในลวดลายต่างๆนะคะจะสะท้อนถึงรสนิยมทางชาติตะวันตกนะคะก็รั้วนี้นะคะรั้วประตูตรงนี้นะคะจะถูกตกแต่งให้เข้ากับรั้วประตูของบ้านนะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยค่ะบ้านหลังนี้นะคะจะเข้าด้วย2ทางด้วยกันค่ะจะมีประตูเล็กมุมนี้นะคะทีมเดินออกมาแล้วก็ประตูใหญ่ตรงนี้นะคะซึ่งควบคุมด้วยระบบรีโมทค่ะบริเวณตรงนี้นะคะจะปูด้วยกระเบื้องกันลื่นเกรดพรีเมียมนะคะซึ่งบ้านหลังนี้นะคะจะมีอายุอยู่ที่17 ปีค่ะแต่ว่าด้วยสภาพแวดล้อมแล้วก็สภาพบ้านนะคะยังใหม่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะนะคะจากบริเวณตรงนี้ค่ะจะมีพื้นที่ความกว้างนะคะอยู่ที่5 เมตรด้วยกันค่ะสามารถจอดรถในร่มได้3 คันเลยนะคะตรงนี้ได้อีก2 คันซ้อนเลยนะคะแล้วก็ทางโรงจอดรถค่ะจะสามารถเชื่อมไปยังศาลาด้านนี้ด้วยนะคะเชื่อมไปยังสวนค่ะตรงสวนตรงนี้นะคะจะมีความร่มรื่นนะคะจะมีอากาศเย็นค่ะเพราะว่าอยู่ติดกับน้ำนะคะตรงศาลาตรงนี้ค่ะจะเป็นศาลานั่งเล่นนะคะจะเป็นการตกแต่งสถาปัตยกรรมแบบกรีกโรมันนะคะซึ่งสังเกตโครงสร้างจะเป็นแบบวงโค้งนะคะข้างบนแล้วก็จะมีหลังคาโค้งมนค่ะเรียกว่าโรมันอาร์ชนะคะนี่ค่ะจะเป็นเสาแบบนี้นะคะจะมีความละเอียดตรงหัวเสาค่ะจะเป็นพิมพ์ลายนะคะขอโทษค่ะจะเป็นงานปั้นละเอียดอ่อนนะคะลายสวยงามค่ะนะคะด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมจะมีน้ำตกเทียมนะคะอยู่ตรงนี้อยู่ฝั่งนี้นะคะแล้วก็จะมีสะพานเล็กๆเป็นแผ่นหินค่ะตรงนี้สวยงามมากๆเลยนะคะบริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นสระน้ำเนาะจะเป็นเมื่อก่อนตอนที่สร้างบ้านใหม่ๆเนี่ยเจ้าของบ้านเขาสร้างให้ลูกเขานะคะซึ่งน้องเขาใช้บริเวณนี้เป็นที่เล่นพักผ่อนนะคะแต่ว่าตอนนี้คือสระว่ายน้ำถือว่าเล็กไปเราสามารถเลี้ยงปลาคาร์ฟก็ได้นะคะเพิ่มความสวยงามให้กับสวนของเรานะคะค่ะตรงนี้นะคะเป็นสวนเป็นศาลาที่บรรยากาศร่มรื่นค่ะคุณผู้ชมด้านหน้าก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะซึ่งถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะก็คือว่าทางหน้าบ้านหันหน้าไปทางทิศใต้ซึ่งซ้ายมือก็จะเป็นบ่อน้ำซึ่งถูกตามหลักฮวงจุ้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะก็ด้านหลังตรงนี้ค่ะก็จะเป็นสวนเล็กๆตรงนี้นะคะบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเชื่อมค่ะตั้งแต่ลานจอดรถขึ้นมานะคะมายังประตูหน้าบ้านนะคะเป็นประตูหลักค่ะตรงด้านนี้นะคะก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆค่ะมีต้นไม้ใหญ่นะคะจะเป็นลานน้ำพุค่ะจะเป็นรูปกรรมเทพกับหงส์นะคะซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยค่ะฟังเสียงน้ำพุก็เพลินดีนะคะค่ะอันนี้จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะคุณผู้ชมก็จะรับรู้ได้ถึงความอลังการใหญ่โตหรูหราโอ้อามากๆเลยค่ะซึ่งอันนี้นะคะเจ้าของเขาสร้างได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมกรีกโรมันนะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยชาวโรมันเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการใช้เสาตั้งเป็นโครงสร้างนะคะหรือว่ากั้นห้องภายในตัวอาคารนะคะค่ะก็จะเป็นเสาต้นใหญ่เลยนะคะตรงข้างบนค่ะก็จะขอบนะคะเขาก็จะ
เล่นลายตรงหัวเสาด้วยนะคะซึ่งจะมีความสวยงามละเอียดอ่อนช้อยไหวพริ้วนะคะค่ะสังเกตนะคะจากพื้นถึงด้านบนก็จะมีความสูงเป็นพิเศษนะคะซึ่งสไตล์นี้เขาจะเน้นเป็นความอลังการความใหญ่โตนะคะค่ะพื้นบริเวณหน้าบ้านนะคะเขาก็จะปูเป็นหินแกรนิตนะคะซึ่งเป็นหินภายในประเทศของเรานะคะค่ะเป็นลายไข่นกกระทาค่ะสวยงามนะคะค่ะเดี๋ยวอิมจะพาคุณผู้ชมไปชมในบ้านนะคะค่ะเมื่อเราเข้ามาภายในบริเวณบ้านนะคะคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นความโอ้อาหรูหรานะคะความยิ่งใหญ่ใหญ่โตมโหฬารนะคะของสไตล์การตกแต่งแบบโรมันนะคะซึ่งสังเกตนะคะว่าจะมีเสาค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเสานะคะจะเป็นแบบนี้นะคะจะเรียกว่าสไตล์โครินเทียนนะคะทั้งหมดภายในบ้านนะคะจะใช้เป็นแบบนี้ทั้งหน้าบ้านด้วยนะคะซึ่งจะเป็นแสดงถึงวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่นะคะมานานพันปีของสถาปัตยกรรมมิโนนะคะซึ่งจะมาในรูปแบบของที่อยู่อาศัยเนาะซึ่งบ้านเรือนเนี่ยมักจะสร้างเป็นหลายห้องค่ะมีมากกว่า1ชั้นนะคะแล้วก็จะมีลักษณะเปิดโล่งนะคะและที่สำคัญค่ะบันไดก็จะเป็นสิ่งสำคัญภายในบ้านสำหรับด้านขวามืออิมตรงนี้นะคะจะเป็นโซนรับแขกแบบทางการนะคะสังเกตค่ะจะมีเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะแกะสลักฉลุลายอย่างสวยงามค่ะบุด้วยผ้ากำมะหยี่สีแดงค่ะซึ่งจะเข้ากับสีของผ้าม่านนะคะแบบจีบค่ะซึ่งอิมมีความประทับใจเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าเขาตกแต่งแบบคอนเซปต์เป็นเรื่องราวเดียวกันค่ะคุณผู้ชมทั้งตัวพรมตัวผ้าม่านนะคะค่ะด้านบนนะคะจะเป็นแชงดาเลียคริสตัลนะคะมีความสวยงามแล้วก็หรูหรามากๆเลยค่ะแล้วก็มาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่นะคะระบบ4ทิศทางค่ะถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นพัดลมแขวนเพดานด้วยนะคะค่ะตรงห้องนี้นะคะก็จะเอาไว้รับแขกบ้านแขกเมืองแขกคนสำคัญนะคะซึ่งเฟอร์นิเจอร์เขาก็จะมีความหรูหราสมฐานะเขาค่ะค่ะตามอิมมาเลยค่ะเดี๋ยวอิมจะพาไปชมห้อง Family Room นะคะซึ่งห้องนี้เนี่ยฟังก์ชันเขาจะอยู่ที่5ห้องนอน6ห้องน้ำนะคะตรงนี้ค่ะจะเป็น Family Room นะคะก็ไว้ทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวนะคะจะเป็นบิวอินไม้นะคะสีน้ำตาลเข้มนะคะตกแต่งอย่างสวยงามนะคะจะมีโทรทัศน์จอใหญ่เลยค่ะแล้วก็จะมีชั้นวางใส่ของต่างๆมากมายนะคะคุณผู้ชมคะดูตรงเพดานนะคะตรงนี้ก็จะเล่นลายนะคะตรงขอบเพดานค่ะจะย้ำเลยนะคะว่าเป็นแบบนี้ทุกห้องค่ะซึ่งมีความละเอียดงดงามมากๆเลยนะคะแล้วก็มีจุดพิเศษสำคัญอีก1จุดค่ะตรงนี้ค่ะจะเป็นลำโพงซึ่งฝังผนังนะคะมีทั่วทุกห้องของบ้านเลยค่ะนะคะก็จะติดเครื่องปรับอากาศให้1ตัวด้วยนะคะค่ะซึ่งห้องนี้สามารถทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวนะคะในวันสบายๆนะคะต่อไปค่ะถัดมาอีกห้องหนึ่งนะคะจะเป็นห้องเชื่อมต่อกันเลยนะคะก็จะเป็นบริเวณห้องทำงานค่ะห้องทำงานก็จะมีโต๊ะทำงานนะคะบิวอินใช้วางของวางเอกสารต่างๆนะคะค่ะคุณผู้ชมค่ะอิมลืมแจ้งค่ะตรงนี้ค่ะจะมีความพิเศษของบ้านนะคะมุมตรงนี้นะคะจะเป็นจุดเล็กๆที่เราถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะคะตรงนี้เขาจะวางระบบกำจัดปลวกนะคะไว้ทั่วทุกส่วนของบ้านจะเป็นจุดเล็กๆตรงนี้นะคะค่ะซึ่งเราสามารถวางใจได้ว่าถ้าเราไม่อยู่บ้านเนี่ยไม่มีปลวกขึ้นบ้านแน่นอนค่ะถัดมาจากตรงนี้นะคะก็จะมีประตูเปิดปิดบานเลื่อนค่ะตรงนี้จะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะคะส่วนโซนห้องทำงานแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะเราสามารถปรับห้องนี้เป็นห้องนอนก็ได้ห้องฟิตเนสก็ได้หรือว่าห้องเก็บของก็ได้นะคะคุณผู้ชมสะดวกสบายมากๆเลยค่ะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวอิมจะพาคุณผู้ชมไปชมยังส่วนของห้องรับประทานอาหารนะคะค่ะส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารค่ะตรงนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหารแบบทางการนะคะจะมาพร้อมกับ
โต๊ะตัวใหญ่เลยนะคะ10ที่นั่งค่ะก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะที่นั่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ฉลุลายนะคะพร้อมกับบุผ้ากำมะหยี่สีแดงตัดขอบด้วยสีทองนะคะซึ่งมีความหรูหราโอ้อามากๆเลยค่ะด้านล่างก็จะปูพรมด้วยนะคะค่ะตรงเพดานนะคะก็จะเหมือนกันทั้ง2ด้านนะคะจะมีแชนเดเลียค่ะเป็นคริสตัลตกแต่งอย่างสวยงามนะคะตรงขอบเพดานค่ะขอบคิ้วบัวนะคะก็จะเป็นศิลปะทางโรมันนะคะซึ่งออกแบบได้อย่างสวยงามค่ะแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะคะค่ะทางด้านนี้ค่ะก็จะมีพัดลมแขวนผนังนะคะแล้วก็แอร์ระบบ4ทิศทางตัวใหญ่เลยนะคะด้านนี้ค่ะก็จะเป็นทางเชื่อมมายังลานจอดรถนะคะจะเป็นเราสามารถเข้าเป็นประตูถ้าเราไม่เข้าประตูหลักเราสามารถเข้าทางด้านนี้ได้นะคะแล้วก็จะมีห้องน้ำแขกด้วยนะคะค่ะห้องน้ำตรงนี้จะติดพัดลมทุกห้องเลยนะคะแล้วก็จะมีพัดลมระบายอากาศด้วยทุกห้องเลยนะคะก็จะมีสุขภัณฑ์แล้วก็ชั้นเก็บของนะคะอ่างล้างหน้านะคะถัดมายังโซนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆตรงนี้นะคะจะเป็นเคาน์เตอร์ไม้นะคะส่วนข้างหลังตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารแบบครอบครัวค่ะจะมาพร้อม4ที่นั่งนะคะซึ่งเซตเขาก็จะให้เข้ากับที่รับประทานอาหารแบบทางการด้านฝั่งนู้นนะคะค่ะถัดมาจากตรงนี้ค่ะก็จะมีประตูเปิดปิดแบบเป็นแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นห้องครัวนะคะตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์บิวอินค่ะห้องครัวจะเป็นสีเคาน์เตอร์ครัวจะเป็นสีแดงนะคะท็อปด้วยสีชมพูนะคะตรงนี้จะเป็นวัสดุเซรามิกเทียมนะคะค่ะสำหรับบริเวณตรงนี้นะคะจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมตรงนี้นะคะสามารถกริลได้ย่างได้ค่ะตรงนี้จะเป็นเตาไฟฟ้าระบบ2หัวนะคะส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นแบบทอดเหมือนในร้านอาหารเลยนะคะสามารถทอดไก่ทอดของทานเล่นได้นะคะค่ะข้างบนก็จะเป็นฮูดดูดควันนะคะที่เห็นทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าของบ้านเขาให้หมดเลยนะคะยกเว้นของตกแต่งอะไรเราสามารถคุยกันได้ส่วนบริเวณตรงนี้ค่ะก็จะมีเตาอบนะคะแล้วก็โอเว่นก็คือเตาอบขนาดพิเศษนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะอิ่มลืมแจ้งว่าจริงๆเนี่ยบริเวณตรงนี้นะคะอาจจะเป็นสินค้านำเข้ามาอาจจะไม่มีในไทยนะคะค่ะซึ่งข้างบนก็จะสามารถเก็บของได้เยอะแยะเลยค่ะนะคะสังเกตห้องครัวค่ะก็จะมีเล่นของตกแต่งอีกแล้วค่ะเป็นขอบระบายนะคะก็จะมีลวดลายสวยงามค่ะเขาให้ละเอียดทุกห้องให้ความละเอียดทุกห้องเลยนะคะค่ะบริเวณตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ไอแลนด์นะคะเราทำอาหารเสร็จก็มาเตรียมอาหารตรงนี้ได้นะคะซึ่งตัวข้างๆก็จะสามารถเก็บของได้นะคะบริเวณทุกพื้นที่การใช้งานของบ้านนี้ใช้งานได้จริงหมดเลยนะคะค่ะตรงนี้นะคะก็จะมีความพิเศษค่ะจะเป็นเครื่องล้างจานนะคะคุณผู้ชมค่ะด้านฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นตู้เย็นขนาดใหญ่เลยค่ะนี่นะคะก็จะเป็นตู้เย็นขนาดใหญ่พร้อมกับช่องใส่ของนะคะอันนี้ก็จะเลื่อนออกมาแบบนี้นะคะค่ะก็ถือว่าเป็นบิวอินที่มีความสวยงามเป็นพิเศษนะคะค่ะห้องครัวก็จะมีห้องนอนด้วยนะคะสังเกตค่ะความละเอียดของเขานะคะเขาก็ยังติดขอบประตูขอบบัวตรงนี้นะคะก็เล่นลายอย่างสวยงามนะคะค่ะเชิญเข้ามาภายในห้องค่ะภายในห้องนี้นะคะก็จะมีขนาดกระทัดรัดนะคะจะมาพร้อมกับเครื่องขอโทษค่ะจะมาพร้อมกับตู้เสื้อผ้าบิวอินนะคะไม้นะคะออกแบบลายอย่างสวยงามค่ะจะเป็นแบบนี้ทุกห้องเลยนะคะก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะแล้วก็เตียงขนาด3ฟุต1เตียงค่ะห้องบริเวณตรงนี้นะคะก็จะถ้ามองออกไปข้างนอกก็จะติดกับลานจอดรถด้านหน้านะคะแล้วก็ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะค่ะก็จะใช้อาบน้ำแล้วก็เป็นสุขาได้นะคะแล้วก็แบ่งเป็นสัดส่วนนะคะโซนเปียกโซนแห้งนะคะห้องนี้ก็จะออกเป็นแนวสีส้มๆอมชมพูนะคะน่ารักค่ะ
ถัดมานะคะเดี๋ยวอิมจะพาคุณผู้ชมค่ะไปยังอีกฝั่งหนึ่งขอโทษค่ะอีกด้านหนึ่งของบ้านนะคะก็จะเป็นบริเวณด้านหลังตรงนี้นะคะสามารถทำเป็นครัวไทยซึ่งเราสามารถทำกับข้าวทำอาหารที่มีกลิ่นแรงแล้วก็ปิดประตูด้านฝั่งนั้นนะคะค่ะเคาน์เตอร์ครัวไทยตรงนี้นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์รูปตัว L นะคะด้านใต้ก็จะมีที่ใส่ของนะคะ3ช่องใหญ่นะคะจะมาพร้อมกับเตาแก๊ส2หัวนะคะส่วนบริเวณด้านบนเพดานค่ะก็จะติดตั้งเป็นพัดลมแขวนเพดานสไตล์คลาสสิกนะคะอยู่2ตัวค่ะด้านตรงนี้มุมนี้นะคะก็จะเป็นสามารถนั่งเล่นได้นะคะเพราะว่าเขาวางที่นั่งไว้ให้3ตัวนะคะเราสามารถนั่งคุยกับเพื่อนๆได้ตรงฝั่งนี้นะคะแล้วก็จะมีประตูทะลุออกไปยังด้านหลังนะคะจะเป็นบริเวณสวนค่ะคุณผู้ชมค่ะด้านนี้จะเป็นกำแพงนะคะซึ่งถ้าเราชะโงกหน้าออกไปดูเนี่ยจะเป็นลำเหมืองสาธารณะนะคะจะเป็นลำเหมืองทอดผ่านหมู่บ้านรุ่งอรุณ3นะคะค่ะส่วนด้านนี้ค่ะจะเป็นที่ว่างเหมือนกันนะคะก็เดี๋ยวอิมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่าเขาใช้ทำประโยชน์อะไรบ้างตรงนี้นะคะอาจจะทำเป็นบาร์บีคิวแอเรียค่ะซึ่งจะมีโต๊ะเก้าอี้นั่งเล่นนะคะแล้วก็จะมีน้ำตกตรงนี้ด้วยค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะจริงๆบริเวณตรงนี้เขาจะใช้ปลูกเป็นพืชผักสวนครัวนะคะสังเกตค่ะจะมีต้นกระเพราด้วยนะคะผักสมุนไพรต่างๆค่ะเราสามารถเดินเลาะรอบบ้านได้เลยนะคะค่ะตรงด้านบนนะคะเขาก็จะมุงเป็นแผ่นเมทัลชีทลอนใหญ่เลยนะคะจากตัวบ้านถึงขอบกำแพงเลยเวลาฝนตกน้ำก็ไม่ไหลเข้าบ้านค่ะก็จะตกไปยังอีกด้านหนึ่งของกำแพงเลยนะคะแล้วก็เราสามารถเดินรอบบ้านได้เลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาปูทางเดินมานะคะก็จะเป็นกระเบื้องใช้แบบเดียวกับลานจอดรถนะคะซึ่งบริเวณนี้อิ่มชอบมากๆเลยค่ะมีความร่มรื่นนะคะเพราะว่าปลูกต้นไม้ต่างๆนะคะปลูกหญ้าแล้วก็แบ่งสัดส่วนทางเดินนะคะได้อย่างสวยงามชัดเจนนะคะค่ะก็จะมีประตูเชื่อมไปเข้าไปยังตัวบ้านด้วยนะคะก็ขึ้นบันไดมา3ขั้นนะคะค่ะเมื่อเราชมสวนกันเสร็จนะคะก็จะมีประตูเชื่อมเข้ามายังห้องรับแขกนะคะค่ะเดี๋ยวอิมจะพาขึ้นไปชมข้างบนนะคะคุณผู้ชมคะอิมลืมแจ้งไปว่าพื้นข้างล่างนี้นะคะก็จะปูด้วยหินแกรนิตลายไข่นกกระทานะคะเป็นหินแกรนิตที่สั่งภายในประเทศนะคะค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมชั้น2นะคะก็จะเป็นบันไดโค้งขึ้นไปนะคะตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมสังเกตนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะจะเป็นรูปปั้นนะคะในสไตล์กรีกสไตล์โรมันนะคะซึ่งเขาให้ความละเอียดตั้งแต่ตรงขั้นบันไดเลยค่ะนี่นะคะสวยงามมากเลยค่ะก็ตั้งแต่พื้นขึ้นมาก็จะเป็นหินแกรนิตอย่างดีหมดเลยนะคะตั้งแต่ชั้นแรกนะคะแล้วก็ส่วนข้างบนเนี่ยเขาก็จะปูเป็นกระเบื้องเซรามิกขนาดใหญ่นะคะซึ่งเป็นลายสีครีมค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อขึ้นมาชั้น2แล้วเนี่ยเราสามารถมองไปยังชั้นล่างมองถึงความอลังการยิ่งใหญ่หรูหราโอ้อาของบ้านหลังนี้ได้เลยค่ะซึ่งนะคะก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะจะเป็นสถาปัตยกรรมสไตล์กรีกโรมันนะคะจะมีความละเอียดอ่อนช้อยพริ้วไหวของตัววัสดุที่เขาใช้ตกแต่งนะคะสวยกันไหมล่ะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะโคมไฟแชนเดเลียร์นะคะคริสตัลนะคะถูกตกแต่งได้อย่างสวยงามมากเลยค่ะเอาละค่ะดิอิมจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมห้องนอนมาสเตอร์ห้องแรกห้องนี้กันเลยค่ะเชิญเลยค่ะความพิเศษของบ้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมเขาจะออกแบบให้ห้องแต่ละห้องเนี่ยมีเอกลักษณ์เป็นสีนะคะซึ่งห้องนี้จะเป็นห้องนอนมาสเตอร์ซึ่งจะออกแบบให้มีสีทองนะคะสีโกลเด้นนะคะจะมีความหรูหรานะคะดูจากเตียงนะคะผ้าปูที่นอนแล้วก็บริเวณหัวเตียงนะคะซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะพ
รมนะคะก็จะเป็นสีทองสีออกเหลืองนวลไข่ๆนะคะเพราะว่าคอนเซปต์สีห้องนี้คือสีทองนะคะก็ผ้าม่านก็จะใช้เป็นสีเหลืองทองนะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะที่สำคัญค่ะฝั่งนี้ค่ะจะเป็นบิวอินตู้เสื้อผ้านะคะมี4ช่องใหญ่เลยซึ่งติดเป็นไม้แกะสลักอย่างสวยงามมากเลยค่ะสามารถใส่ของจุของได้เยอะแยะเลยนะคะค่ะซึ่งตู้นะคะก็จะเข้าเซตกับโต๊ะเครื่องแป้งฝั่งนี้ด้านนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับโซฟาค่ะสีน้ำตาลนะคะแล้วก็เขาจะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะเดี๋ยวชมห้องน้ำกันก่อนนะคะนี่คุณผู้ชมคะก็จะสวยงามนะคะเพราะว่าห้องนี้จะเป็นโทนสีทองสีเหลืองนะคะก็จะมีห้องอาบน้ำตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้อาบน้ำนะคะก็เราสามารถติดเรนชโวร์ได้ค่ะตอนนี้ยังไม่ได้ติดนะคะถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจซื้อก็สามารถติดได้นะคะก็จะเพอร์เฟกต์มากๆเลยค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะเป็นระบบจากุชชี่ค่ะเหมาะสำหรับวันที่แสนเหนื่อยจากการทำงานเราสามารถนั่งแช่น้ำตรงนี้ได้นอนแช่น้ำตรงนี้ได้นะคะก็สุขภัณฑ์ในห้องนี้นะคะก็จะมีโถชักโครกนะคะแล้วก็อ่างล้างหน้านะคะระบบ His and Her ก็คือสำหรับคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงนะคะดูจากตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมสวยงามอลังการหรูหรามากๆเลยค่ะก็จะกระจกนะคะก็จะเล่นลายด้วยสถาปัตยกรรมขอโทษค่ะเป็นแนวทางชาติตะวันตกนะคะก็โคมไฟสวยงามนะคะค่ะห้องนี้ค่ะจะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งค่ะเปิดออกมานะคะก็จะพบกับระเบียงใหญ่เลยนะคะกว้างเลยค่ะระเบียงตรงนี้นะคะก็เราสามารถชมวิวหน้าบ้านวิวสวนได้เลยนะคะจะมีขนาดกว้างค่ะซึ่งจะทะลุไปยังอีกห้องนึงแต่ว่าเดี๋ยวอิมจะพาชมอีกห้องนึงนะคะก็ตอนยามเช้าค่ะเราสามารถตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็มานั่งพักผ่อนมานั่งชมวิวยังโต๊ะตรงนี้ได้ค่ะนะคะบรรยากาศภายรอบๆก็จะร่มรื่นเป็นพิเศษนะคะที่สำคัญค่ะบริเวณตรงนี้นะคะมีทางบันไดโค้งนะคะเชื่อมต่อไปยังสวนด้านล่างได้ด้วยค่ะซึ่งก็สัมผัสกับธรรมชาติได้เลยนะคะเอาละค่ะตามอิมมาค่ะเดี๋ยวมีอีก3ห้องนะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปชมกันเอาละค่ะเดี๋ยวเราดูห้อง Golden เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวอิมจะพาไปชมห้อง Blue ห้องสีฟ้านะคะว่าจะน่ารักและสวยงามขนาดไหนนี่เลยค่ะก็จะเป็นห้องขนาดกลางนะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยก็คุณผู้ชมคะดูสีของห้องสิคะสวยงามมากเลยค่ะจะตัดกับขอบที่ตกแต่งอย่างสวยงามนะคะสีขาวจะตัดกับสีฟ้านะคะพร้อมเครื่องปรับอากาศด้วยนะคะมีลำโพงติดฝังผนังด้วยค่ะนะคะแล้วก็ผ้าม่านก็จะเป็นสีฟ้านะคะจะออกแนวสีฟ้าเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะให้แสดงถึงความหรูหราโอ้อานะคะก็เซตผ้าปูที่นอนเซตหมอนอะไรก็สวยงามมากเลยค่ะนะคะก็จะมาพร้อมกับบิวอินค่ะตู้เสื้อผ้า2ด้านนะคะที่เก็บของด้านบนแล้วก็มีช่องใส่โทรทัศน์ค่ะด้านล่างนะคะก็จะเป็นที่เก็บของนะคะสามารถเก็บของได้เยอะแยะมากเลยค่ะนะคะทางด้านนี้นะคะก็จะสามารถเปิดม่านออกไปเปิดประตูออกไปก็จะเป็นเชื่อมไปยังระเบียงของเราได้เลยนะคะข้างบนก็จะมีพัดลมแขวนเพดานด้วยนะคะสวยงามค่ะซึ่งคอนเซปต์ของแต่ละห้องเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าต่างกันที่สีนะคะคุณผู้ชมห้องนี้ก็จะมีอ่างอาบน้ำค่ะจะเป็นอ่างอาบน้ำแบบธรรมดานะคะไม่ใช่ระบบจากุชชี่แต่ว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเขาจะติดพัดลมแขวนผนังด้วยแล้วก็จะมีเครื่องพัดลมระบายแบบนี้ทุกห้องเลยนะคะซึ่งห้องน้ำสีฟ้าเนี่ยก็ถือว่าน่ารักใช้ได้เลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกห้องนึงนะคะซึ่งห้องนี้นะคะจะน่ารักไม่แพ้กันค่ะสวยไม่แพ้กันเลยจะเป็นห้องนอนสีม่วงอมเทานะคะซึ่งจะเป็นสีม่วงที่มีความหรูหราสวยงามค่ะ
ด้านนี้เลยค่ะสีม่วงนี้นะคะไม่ใช่สีม่วงจ๋าเลยทีเดียวเชียวนะคะจะเป็นสีม่วงอมเทาค่ะม่วงอ่อนๆนะคะจะมีความน่ารักแล้วก็สวยงามแบบเข้ากันนะคะก็จะเป็นออกแนวผู้หญิงออกแนวเด็กๆเล็กๆนะคะสามารถเป็นห้องนอนเด็กได้นะคะก็จะมีพัดลมแขวนเพดาน1ตัวก็คือคอนเซปต์เหมือนกันทุกห้องเลยนะคะผ้าม่านของเราก็จะเป็นสีม่วงนะคะก็ Purple Grey นะคะแล้วก็วิวข้างนอกก็จะเป็นวิวของเพื่อนบ้านของอีกด้านตรงข้ามนะคะก็จะกั้นด้วยลำเหมืองค่ะแล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะซึ่งโดยส่วนตัวแล้วอิ่มชอบสีม่วงนะคะซึ่งอิ่มจะชอบห้องนี้เป็นพิเศษค่ะเห็นไหมคะสีม่วงสีนี้เป็นสีพาสเทลน่ารักมากเลยค่ะก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะเราสามารถติดเรนชาวเวอร์ต่างหากได้ด้วยเลยนะคะก็เนี่ยค่ะเขาก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะมีความอ่อนช้อยมีความละเอียดของการตกแต่งด้านบนนะคะตรงขอบเพดานนะคะสวยงามมากเลยค่ะเอาละค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าบิวอินนะคะเขาก็จะออกแบบให้เหมือนกันกับทุกห้องนะคะก็จะเป็นคงคอนเซปต์เดียวกันนะคะซึ่งอิ่มชอบการตกแต่งของบ้านหลังนี้อย่างหนึ่งก็คือเขาคุยในเรื่องราวเดียวกันนะคะเป็นคอนเซปต์เดียวกันให้ความไม่แตกต่างไม่แปลกแยกนะคะเอาละค่ะห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องพิงค์ค่ะห้องสีชมพูนะคะจะอารมณ์แบบเจ้าหญิงเป็นผู้หญิงเลยนะคะสังเกตค่ะจะเป็นสีผ้าม่านแล้วก็บริเวณหัวเตียงนะคะซึ่งจะบอกว่าน่ารักก็น่ารักนะแล้วก็ความหรูหรานี่ก็ยังคงคอนเซปต์หรูหราโอ้อาอลังการเหมือนเดิมนะคะค่ะก็จะมีบิวอินตรงที่วางโทรทัศน์นะคะวางของต่างๆสามารถทำเป็นมุมทำงานได้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะก็จะมีความสวยงามค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเล่นไม้แกะสลักนะคะแล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะก็จะเป็นบิวอินไม้นะคะเก็บของใส่เสื้อผ้าได้2ช่องใหญ่เลยนะคะเดิมห้องนี้ค่ะเป็นห้องของลูกสาวเจ้าของบ้านนะคะซึ่งเขาเป็นผู้หญิงเขาก็เลือกห้องได้ให้เหมาะกับตัวเองเนาะแล้วก็ห้องนี้จะมีอ่างอาบน้ำด้วยแล้วก็จะมีโชว์ที่ห้องอาบน้ำตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นห้องที่น่ารักห้องหนึ่งเลยค่ะกว้างขวางสบายนะคะมีที่สุขามีที่ล้างหน้านะคะก็กระจกก็สวยงามค่ะมีโคมไฟ2ข้างด้านทั้ง2ฝั่งเลยนะคะเอาละค่ะยังมีอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวตามอิมมาเลยค่ะสังเกตนะคะจะมีโคมไฟแบบนี้ทั่วทั้งบ้านเลยค่ะจะให้อารมณ์แบบสวยงามนะคะห้องนี้นะคะจะเป็นห้องลอนดรีค่ะก็คือเจ้าของบ้านเขาออกแบบมาไว้เพื่อเวลาจะซักผ้าอะไรเงี้ยไม่ต้องลงไปชั้นล่างก็คือใช้ห้องนี้ได้เลยสะดวกสบายนะคะก็จะมีบิวอินไม้นะคะเก็บเสื้อผ้าที่ซักแล้วก็รีดแล้วนะคะก็คือแม่บ้านสามารถใช้ห้องนี้ได้เลยนะคะจะมีเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้านะคะเราสามารถตากผ้าด้านหลังได้เลยค่ะตรงนี้จะมีประตูเชื่อมออกไปนะคะจะมีประตูเชื่อมออกไปค่ะข้างล่างสามารถเห็นเป็นวิวสวนได้นะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชมบรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะค่ะตรงนี้จะมีเคาน์เตอร์อีกด้านหนึ่งนะคะเคาน์เตอร์ตรงนี้สามารถล้างทำความสะอาดจานชามได้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีชั้นเก็บของด้านล่างซิงค์อีก2ช่องใหญ่เลยค่ะค่ะซึ่งถือได้ว่าห้องลอนดรีนี้ก็มีความสะดวกสบายสำหรับแม่บ้านที่จะต้องทำงานด้วยนะคะก็ยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะข้างบนเขาก็ยังตกแต่งสไตล์โรมันอยู่นะคะค่ะคุณผู้ชมเชื่อกันไหมล่ะคะว่าชนชั้นสูงในสมัยก่อนนะคะเขาใช้สีในการแบ่งชนชั้นแล้วก็แสดงถึงความมีฐานะนะคะเช่นใช้สีทองนะคะสีบลูรอยัลนะคะก็คือสีน้ำเงินนะคะแล้วก็สีแดงค่ะแล้วก็สีเขียวนะคะอย่างเช่นชั้นล่างนะคะก็จะใช้เป็นสีแดงซึ่งบ่งบอกถึงพลังงานบวกนะคะซึ่งจะให้ความ
energy สูงนะคะก็สำหรับสีทองก็แสดงความฐานะมั่นคงมั่งคั่งนะคะแล้วก็สีน้ำเงิน Blue Royal นะคะก็จะใช้ในกษัตริย์ระดับสูงนะคะให้ถึงความมั่นคงค่ะส่วนสีเขียวก็แสดงถึงความร่ำรวยนั่นเองค่ะเอาละค่ะถ้าคุณลูกค้าหรือคุณผู้ชมท่านไหนนะคะสะดวกอยากจะนัดชมบ้านนะคะก็ติดต่อได้ที่ City Six Property นะคะสามารถนัดชมบ้านล่วงหน้าได้ 1-2 วันนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะขอย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะราคาขายอยู่ที่ 11.99 ล้านบาทนะคะพื้นที่ใช้สอยค่ะ363 ตารางเมตร293 ตารางวานะคะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะสนใจติดต่อได้ที่ City Six Property ค่ะมีเบอร์โทรแล้วก็ LINE แอดอยู่ข้างๆนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะวันนี้อิมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ